เลยค่ะครับผม หาเวลาใช้หนี้ครับผมไม่จริงๆก็เป็นจังหวะแหละครับก็อย่างที่ช่วงก่อนเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีเลยนะผมพอช่วงมีมันก็รีบรับไว้มีทุกวันครับผมก็ดีแล้วครับก็ดีครับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสครับ อาจจะแบบแน่นช่วงนี้เพราะเคลียร์คิวไว้ค่ะ ด้วยครับก็เผื่อไว้ตอนปลายปีก็จะไม่ได้รับอีกนานเลยครับผมก็เลยรีบออกมา อันนี้แน่นไปถึงเมื่อไหร่คะ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ มาถ้าอะไรแซวได้ทำงานเก็บเงินกดเสร็จระเบียบเลย โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ก็เป็นปกติก็เก็บเงินไว้เฉยๆนั่นแหละ เก็บไว้ก่อนครับ ตั้งเป้าอะไรไว้ไหมคะ ตั้งไม่เลยครับก็เก็บไว้ครับผม เป็นโอกาสที่เข้ามาใช่ไหมคะ ใช่ครับก็จริง ๆ มีงานมันก็ดีแล้วก็รีบรับไว้ดีกว่าครับ แล้วอย่างช่วงนี้มีค่าตัวขึ้นบ้างไหมคะ ไม่มีครับไม่มีเท่าเดิมฮะ ก็อยากให้ขึ้นได้เยอะก็ดีไงครับผมครับไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสประมาณครับเหมือนหลายคนก็จ้องว่าเครื่องไอจีแบบแปลกๆแล้วที่คำคม อ๋อเมื่อคืนใช่ไหมโอ้ยตายแล้วไม่มีอะไรเลยครับ ก็เมื่อคืนก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ครับผมแล้วก็มีพี่ที่กองคอมแฝกคนนึงก็โพสต์มาในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นว่ามันก็ถือว่ามีประโยชน์ดีก็เลยแชร์เท่านั้นเอง โดนใจเราอย่างไงครับ ไม่ผมว่ามันเป็นความจริงที่โลกสมัยนี้บางคนอาจจะลืมไปครับผมก็เอ่อสำหรับเตือนให้สำหรับคนที่มองโลกในแง่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบจริง ๆ มันก็ไม่ได้ร้ายไปทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม ไม่ได้มีดราม่าถึงกับ ไม่มีครับก็เป็นการโพสต์ไปเฉยๆเท่านั้นเอ ไม่ ง ได้ตั้งใจที่จะให้แบบสื่อไม่ให้ใครออก ไม่มีครับไม่มี ช่วงนี้โดนแซว บอกต่อเฉยๆเลย ช่วงนี้โดนแซวเจ้าสมบัติสมบูรณ์มากตั้งแต่เพราะว่าเหมือนที่อะไรอย่างงี้น้องบอกเราชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ครับผมก็ชอบครับก็ทำแล้วมันมีความสุขนะ ผมว่าก็ไปเที่ยวแล้วก็ได้ระบายอะไรออกมาให้มันเป็นตัวหนังสือแล้วก็ดีใจที่คนอ่านแล้วรู้สึกดีไปกับเราด้วย เห็นมีต้นแบบอะไรยังไงไหมคะแบบสัมผัสสำนวนสวยงามเป็นนิยายอะไร มีต้นแบบไหมจริง ๆ ก็ไม่หรอกครับ ก็เห็นอะไรผมก็พิมพ์ไปอย่างนั้นนะครับ ที่เราอยากจะเริ่มในการเขียนแบบอะไรเขียนได้อะไรอย่างเงี้ย ผมคงเขียนได้ไม่จบเล่มนะผมว่า เป็นเล่มมันคงเยอะไปเอาสั้นๆอย่างเงี้ยเอาก็เขียนแบบเล่นๆใน IG นี่แหละครับ อันนี้เราได้เก็บเขียนลงไดอารี่อะไรให้คิมไหมเพื่อน ไดอารี่จริง ๆ ก็คล้ายๆกับใน IG นี่แหละก็ถือว่าเป็นการลงไว้เพื่อบอกตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้เรามาทำอะไรตอนนี้เราผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม มีไดอารี่ส่วนตัวของเราให้เขียนให้ ไดอารี่ส่วนตัวจริงๆก็ไม่ได้เขียนครับผมมันอยู่ในนี้ครับ หมากล่าสุดไปญี่ปุ่นเหมือนเราไปเข้าพิธี คานาบาตะ มาด้วย คานาบาตะใช่ไหม ทำอะไรนะ วันที่พิธี อ๋อใช่ หลายคนก็เลยแซวว่าเราไปขอพรเพราะเป็น อ๋อไม่เลยครับบังเอิญมากจริง ๆ แล้วก็เราไปถึงเนี่ยก็ไปถึงที่ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งเขาให้เขียนป้าย แล้วก็ผมก็ถามว่าเป็นเรื่องในโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันอะไรอย่างงี้ก็เหรออ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าโชคดีที่ไปแล้วไปเจอเทศกาลที่เขามีจัดต้นไม้เอามาแขวนอะไรก็สวยดีครับ หลายๆคนก็เลยมองว่าแบบไปขอเรื่องความรักหรือเปล่า ไม่เลยครับบังเอิญมากครับบังเอิญ วันนั้นเราได้เข้าไปร่วมงานวันนั้นด้วยไหมคะ ก็เข้าไปดูเฉยๆครับก็มันก็จะมีต้นไม้ที่แบบแขวนคำพูดแขวนอะไรต่างๆนานาแล้วก็มีแบบแสงสีอะไรนิดหน่อย ก็เข้าไปดูชมเฉย มีแบบว่าติดใจปีหน้าอยากไปอีกนะคะช่วงเทศกาลนี้ ๆก็ดูจังหวะก่อนครับ ก็ดูจังหวะก่อน ได้ไปแฝงคำพูดอะไรเกี่ยวกับความรักกับคิมไหมคะ ไม่ได้ขออะไรเกี่ยวกับความรัก ขอให้งานเยอะๆครับ แต่เขาบอกเป็นเกี่ยวกับความรักนะ ใช่เป็นเกี่ยวกับคนสองคนใช่ไหมล่ะแต่ไม่ก็ขอให้ชีวิตมีความสุขก็โอเคแล้ว หลาย จ คน ริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบการมูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่มูบังเอิญมากครับ ใช่ หลายคนก็เลยแซวว่าแบบหรือว่าไปขอพรพิเศษเพราะที่ผ่านมาความรักเราอาจจะมีสะดุดอะไรอย่างเงี้ยมา ไม่เลยบังเอิญแล้วก็ตอนที่ขอก็ขอให้มีความสุข ขอให้คนที่รักแล้วก็รักผมมีความสุขเท่านั้นเอง แต่ละคนเหมือนแฮปปี้กันขึ้นเนาะ ก็ดีแล้วครับ